นติสุข20 กิโลสันติสุข22 โลทางข้างหน้าเป็นถนนลอยฟ้าอีกจุดที่ชอบเช็คอินกันในโฮมเพจเดี๋ยวเก็บภาพซะหน่อย
เรียบร้อยแล้วแยกนี้น่าจะไปอีกเส้นหนึ่งแล้วไม่ใช่ตลอดทางบนเขาแดดออกแต่ว่าไม่แรงอากาศเย็นสบายสันติสุข11 กิโลวิ่งมาเกือบ57 กิโลอุณหภูมิเมนบอร์ด47แบตเตอรี่ 75%ไม่ได้กินแบตส่วนใหญ่จะลงซะส่วนใหญ่ซ้ายบอกไป1169ไปสันติสุขอีก1 กิโลถึงเดอะวิวกิ่วม่วงเดี๋ยวแวะพักหาอะไรกินกาแฟอันนี้เดอะวิวกิ่วม่วงประมาณ20 กิโลก่อนถึงร้านกาแฟครับราคาที่
ไม่ถึง10กิโลจะถึงเมืองน่าน8กิโลเวลาตอนนี้เที่ยง45แวะดูแผนที่ปั๊บ